ตอนนี้เรามาถึงสนามบินไครสต์เชิร์ชแล้วนะคะสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องไปรับรถได้รถแล้วนะคะตอนนี้เราเช่าเป็น Toyota Aqua Hybrid ค่ะเพราะว่าเราจะต้องขับรถกันใน South Island เยอะมากเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายเราก็เลยเลือก Hybrid ไปกันค่ะออกเดินทางมานิวซีแลนด์เนี่ยเราแนะนำให้พักที่โมเตลนะคะหลายๆคนคงสงสัยว่าโมเตลคืออะไรแตกต่างจากโฮเทลยังไงคำว่าโมเตลมาจากมอเตอร์หรือรถและเทลมาจากคำว่าโฮเทลรวมกันกลายเป็นโมเตลโมเตลเนี่ยคือที่พักที่มีที่จอดรถหน้าห้องพักสะดวกสบายสำหรับนักเดินทางท่องเที่ยวแบบรถทริปคือหาที่แวะพักก่อนเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายถัดไปส่วนใหญ่โมเทลมักจะเป็นตึก 1-2 ชั้นและราคาประหยัดกว่าโรงแรมแต่สิ่งที่โมเทลต่างจากโรงแรมก็คือไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นการบริการเพิ่มเติมที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายอย่างเช่นฟิตเนสห้องอาหารและการบริการอาหารเช้าเป็นต้นแต่โมเทลก็มักจะมีครัวเล็กๆพร้อมให้ในห้องพักสำหรับใครที่อยากทำอาหารกินใครมารถทริปที่นิวซีแลนด์แนะนำให้ลองพักที่โมเทลนะคะสะดวกกว่าราคาดีกว่าและเป็นประสบการณ์ที่ดีด้วยค่ะพักโมเทลเนี่ยราคาประหยัดแล้วก็ห้องดีแล้วก็โอเคมากด้วยค่ะมีอุปกรณ์ครบครันลองเข้ามาดูนะคะเดี๋ยวพามาดูห้องของวันนี้ค่ะนี่เลยนะคะก็มีโต๊ะมีทีวีอะไรอุปกรณ์ค่อนข้างพร้อมค่ะมีเตาไฟฟ้าอยู่นะคะมีตู้เย็นมีกระทะมีตะหลิวอะไรพร้อมนะคะแล้วก็มีชาเชออะไรให้กินเนี่ยตามสบายเลยแท็บวอเตอร์ที่เราพูดถึงกันเราก็ดื่มได้เลยค่ะห้องน้ำก็ดีนะดูสิมีฮีตเตอร์ด้วยผ้าห่มก็เป็นอิเล็กทริกแบงเก็ตนะคะก็คือเปิดเนี่ยเราต้องเปิดทิ้งไว้นะนี่ไงเปิดเนี่ยปรับระดับความร้อนนะคะไม่ต้องกลัวหนาวมีอิเล็กทริกแบงเก็ตข้างนอกอากาศประมาณ9 องศาถึง10 องศาเข้ามาข้างในเหมือนอยู่ประเทศไทยเลยค่ะวันนี้อากาศก็ฝนตกปล่อยๆต้นไม้ก็วันนี้เรามาช่วงหน้าหนาวนะต้นไม้ก็จะไม่มีใบเดี๋ยวเรากำลังไปกันที่ร้านอาหารเช้าตอนนี้เราอยู่กันที่ Addington Coffee นะฮะมากินอาหารเช้ากันโอเคนี่ Egg Benedict นะครับที่เราสั่งมาแล้วก็อันนี้ Egg on Toast กาแฟยอดนิยมที่นี่ก็คือ Flat White Flat White นะฮะ Flat White คืออะไรต่างจากลาเต้ยังไงลาเต้จะใส่เอสเปรสโซ่1ช็อตใส่นมร้อนและฟองนมอีก1ชั้นแต่ Flat White จะใส่เอสเปรสโซ่2ช็อตและนมร้อนในปริมาณนมน้อยกว่าลาเต้ซึ่งเน้นไปที่รสชาติของกาแฟมากกว่าฟองนมร้อนของ Flat White จะละเอียดกว่าลาเต้ต้นกำเนิดของ Flat White ยังมีการถกเถียงกันจนถึงทุกวันนี้ว่าใครเป็นคนคิดค้นกันแน่ระหว่างออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์ต่างคนต่างก็บอกว่าตัวเองเป็นผู้คิดค้นและยังหาข้อสรุปไม่ได้แต่ไงก็ตามใครเป็นคนคิดค้นไม่สำคัญแต่มานิวซีแลนด์แล้วต้องลองแฟลตไวท์นะคะคือเด็ดเลยนะแฟลตไวท์นี่ใครมานิวซีแลนด์ต้องกินแฟลตไวท์นะครับและแล้วเราก็มาต่อกันที่ Willowbank Wildlife Reserve นะครับเป็นสวนสัตว์เปิด 9:30 ถึง 5:00 น.มีเม็ดเล็กสำหรับพวกนกแล้วก็เม็ดใหญ่สำหรับพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายแล้วก็จะมีเนื้อในถ้วยเล็กๆนี้สำหรับปลาไหลนะครับมาทั้งทีก็ซื้อให้ครบเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะมาถึงเป็ดขาเป๋เลยนะจะบัดตูดด้วยนะจะบัดตูดเยอะเชื่อให้มันไม่อ้วนอย่าให้ตกเสียดายโอ้โหด้วย My God very friendly ill
ชี้ เอาหนองตรงไปเลย มันไปแล้วไม่ขึ้นมันถึงตัวไอ้เป็ดดี้เนี่ย ดีนี่ตามไปด้วยทุกที่นะฮะตัวอันดีที่ให้คุณหน่อยจี น่ารักมา ไล่กันนะไล่กัน ฮัลโหลวันมาแล้ววันเข้ามาใกล้ๆดิใกล้ๆเลย เอานกก็เห็นปะโอเคไป let's go what's wrong with you ก็ต้องพอดีอย่างนั้นแหละเนี่ยโอเคแล้วตัวเองมา come on This is how people เธอล่อไปเลย วาลาบี โย หายใจหอมนะเราอ่ะน่าจะลูกมันก็บอกเอามึงเป็นใคร น่ารักชิบเอง เบื่อ ปุ้ม สวยไหม สวย ให้สูงๆอย่างนี้แล้วทิศไหมลองดูกันนี่ดูหมูมัน อ้วนเลย เราต้องถ่ายจากมุมสูงนะ ทำไมได้ หมูจริงๆมึงนี่นี่นะ Mon Dieu,เข้าไป mon Dieu les ramène en séjour vers toi. ไอ้อ้วนไม่เข้าปากเลย เอาดูเลยดูที่จะเข้าไหมเขาต้องบุก มันกินแต่ว่าเธอป้อนมันได้ มันน่ะฟันมันนั้นน่ากลัวนะ Nani? ไม่ได้ตุ๋ย หน้าตาอุบาทจริง ไอ้ตัวนี้หน้าตาบ้งแบ้ว ซอยไอ้นั่นเรียกนะไอ้นั่นเรียกนุ่มๆเลยนะเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่ไม่ให้ถ่ายรูปนะ เราก็ เดี๋ยวเราค่อยแปะรูปให้ดู แล้วกันนะเราก็ปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ กีวีเป็นนกประจำถิ่น และเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของประเทศนิวซีแลนด์ ชาวเมารีได้ยินเสียงร้องของนกกีวีตัวผู้ เลยตั้งชื่อนกตัวนี้ว่านกกีวีตามเสียงร้องของมันนั่นเอง นกกีวีเป็นนกขนาดเล็ก ขนาดประมาณไก่บ้าน มีตัวกลมๆขาสั้นๆแต่แข็งแรง เลยทำให้เป็นนกนักวิ่งแต่บินไม่ได้ ขนของนกกีวีมีลักษณะนุ่มไม่เหมือนกับขนนกทั่วไป มีจงอยปากที่ยาว นกกีวีจะออกหากินในเวลากลางคืนเพื่อหลบนักล่า และใช้จมูกเป็นตัวช่วยในการหาอาหาร อาหารของมันได้แก่ หนอน แมลง ผลไม้ และสัตว์เลื้อยคลานเล็กๆ ไข่ของนกกีวีมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดตัวของมัน นกตัวเมียจะเป็นผู้วางไข่ แต่ตัวผู้จะทำหน้าที่ฟักไข่ นกกีวีถือเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ เนื่องจากธรรมชาติของที่อยู่อาศัยที่เปลี่ยนไป และการรุกรานโดยสัตว์ที่เข้ามาในประเทศนิวซีแลนด์ จึงมีการอนุรักษ์และมีการจัดตั้งศูนย์เพาะพันธุ์นกกีวี และคงมีคนสงสัยอีกว่า แล้วผลไม้กีวีนี่ยังไงทำไมต้องชื่อกีวีด้วย เหตุผลก็คือ ผลไม้นี้มันมีสีและทรงกลมๆ มีขนคล้ายๆกับนกกีวี
ก็เลยถูกตั้งชื่อว่ากีวีตามชื่อนกนั่นเองเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไคโครานะคะ และแล้วเราก็มาถึงไคโครานะคะ วันนี้เรามาเช็คอินที่โรงแรมชื่อไคโคราพีคอีโมเทลค่ะ เป็นโมเทลที่เช็คอินด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับรีเซพชันเขาจะส่งโค้ดมาให้ แล้วก็กดตามนี้นะ เนี่ย ใช่ กด กดเลขพินที่เขาให้มาแล้วก็เข้ามาได้เลยจ้า มา ดูห้อง คือแบบห้องน่ารักมาก จริง นี่คือโมเทลนะโมเทล ๆ ห้อง ดีเลย ดีอ่ะ ดู ก็มีฮีตเตอร์ให้ด้วยค่ะนี่เราก็เปิดฮีตเตอร์ไว้เนาะ ห้องใหญ่เลยนะ ใหญ่อะ ใช่แล้วก็ดี ห้องดีอ่ะ เราก็มีเครื่องปิ้งขนมปัง มีแคทเทิล การน้ำร้อน การน้ำร้อน มีเนี่ยมีชาเชอร์ให้อยู่แล้ว มีชา นู่น ให้หลากหลาย มีแม้แต่น้ำมัน ชา น้ำมัน แล้วก็เกลือกับพริกไทย เกลือ เผื่อแบบทำอาหารกินเนาะ นี่ อุปกรณ์ทำกับข้าวก็เพียบพร้อมจานชาม จานชามมี เนาะ แล้วก็มีนี่อุปกรณ์ ห้อง ครัว ข้าว หม้อหุงข้าวก็มี มันพร้อมมาก คืออยากจะมากินอะไรก็เอากลับมากินที่นี่ได้เลยค่ะ ห เนี่ ม้ ย ออะไรมีหมด ทำกับข้าวกินได้อะเป็นเรื่องเป็น ไมโครเวฟ รา ก็ ว มี เลย ใช่ ไม่ลองไปดูห้องน้ำกันหน่อย ห้องน้ำก็สวย ห้อง นะ น้ำก็ดูสวยเก๋ไก่ดูดี ห้องน้ำก็ อ่ะ สวย เหมือนรอโรงแรมเลย อืม มาถึงที่นี่แล้วพอมาถึงตอนเย็นเราก็ต้องไปกินข้าว เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะพาไปกินอะไรกันวันนี้ Black Rabbit Pizza ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ไปกันค่ะ ได้มาแล้วนะครับ อันนี้เป็น Apricot Chicken ด้านล่างนะฮะ ด้านบนก็เป็น The Roux นะฮะ อันนี้คือ Kangaroo นะ เดี๋ยวเราจะลองกินพิซซ่าหน้าจิงโจ้ดูนะ หน้าจิงโจ้นะอะไรนะอร่อยอร่อยอร่อยค่ะ ต้องมาลองแล้วแหละ มาไคโครานะฮะ อย่าพลาดนะร้านนี้หาใช้จิงโจ้ไม่ได้หากินง่ายๆนี่นะฮะฟาร์มเฮาส์นะ Apricot Chicken อร่อย Apricot Chicken ยังหาที่อื่นได้บ้าง ใช่ใช่ แต่ Kangaroo นี่หาไม่ได้นะครับ มาลอง แล้ววันนี้เราก็จบกันที่ Black Rabbit Pizza ที่เมืองไคโครานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรกันต่อ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ